นะครับกลุ่มของพวกเราก็ได้มาลงพื้นที่ยังจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งจังหวัดพัทลุงเป็นพื้นที่1 ใน 3ของพื้นที่ทะเลสาบสงขลาเราจะมาทำโครงการสิงห์สมิหลาพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับส่วนพันไม้นะคะก็จะได้แก่หยีน้ำกระทุ่มอินทนินน้ำพันไม้เถานะคะแล้วก็กล้วยไม้จำพวกเฟิร์นแล้วก็เป็นต้นค่ะค่ะสำหรับสัตว์ป่าในสวนพฤกษศาสตร์นี้นะคะก็จะมีลิงสมหนูนาคแล้วก็เสือปลาเป็นต้นค่ะค่ะก่อนที่เราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ เราก็ต้องไปหาพันไม้ก่อนนะคะนั้นเราไปหาพันไม้กันเลยค่ะไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะลุงทินผู้ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะว่าต้นไม้ที่ว่าเราเอามาค่ะก็คือเป็นชื่อพันธุ์อะไรแล้วก็แหล่งที่มาจากไหนนะคะแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวจะให้ลุงเป็นคนพูดค่ะลุงเป็นคนอยู่ในพื้นที่นี้แล้วก็เคยจำนานในการที่เรื่องปลาเม็ดข้าวปลาเม็ดข้าวนี่จะเป็นไม้โบราณแต่เราไม่ปู่ย่าตายายพวกลูกๆหลานนี่ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนกันที่ซึ่งเสร็จแล้วประโยชน์ของไม้เม็ดข้าวนี่แต่โคนนั่นคือไม้มันน่าได้อยากเอาไปทำน้ำเอาไปทำเรือนอาจจะเป็นขอหัวขอควายเสร็จแล้วก็ที่มันจะออกขึ้นนี่ต้องเป็นทีแฉะมาถึงมาทีชุ่มน้ำอาทิเจนว่าไม้เม็ดข้าวไม้จิกคือไม้ทมที่เอาข้อมันซึ่งที่ว่าพอลูกมาวันนี้ที่เป้าหมายนี้เอาไปปลูกนี่เกิดประโยชน์ในการที่ว่าบางที่ท่านที่ต้องเที่ยวจะเรียนน้อยนี่เป็นอาชีพอยากได้ของนกหรือว่าปลาที่เราซึ่งเป็นนมนี่ได้หมดที่ทุกจะกินดูแรงก็ได้ดูน้ำก็ได้คือมันเหมาะกับสำหรับดูคนพอเวลาดูคนนี่แต่นี่มันจะออกมาแต่ถ้าดูแรงนี่ไม่มากับแต่ว่ามันเชื่อจริงเดียวว่ามันนี่ถ้าว่าไม่จุดกล้วยนี่มันจะไม่ออกต้องให้กล้วยติดก้อนกับกล้วยติดเช็ดเดี๋ยวนี้ที่จะแตกออกมาเป็นลูกเลยนี่อายุมันประมาณสักปีเรื่อยๆแบบนี้แต่ประโยชน์ถึงขนาดนี้แต่ถ้าจิตใจที่ว่าระยะที่ว่าสัก10 ปีไปแล้วนี่เราไปเลยทำบ้านทำน้ำทำเรือนทำได้ก็ได้แต่คนโบราณก็ยังง่ายมากันไม่ได้แต่จะไม่หนีนี่ก็ไม่เอากันเลยแต่นี่เป็นไม้ที่บางคนไม่ใช่ที่วนขับตำบลคนก็เรียกว่าไม้เม็ดนี่จะบ้าไปทำเรือนกับเม็ดเรือนกับเม็ดน้ำกับเม็ดก็ได้ไล่กันนะหลังจากนี้นะคะเราก็จะไปหาพันไม้กันเลยค่ะไปเลย ทางนี้เลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในถ้านึกสนุกลุกขึ้นขยับเข้ามาไหวตั้งวงกันไว้ตรงหน้าใจเอกชัยลาไปหรืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนมันแฟนๆอย่านึกรำคาญละไปเลยสายใจที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่ไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาให้รีบออกมาไวน้องสาวจ่าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัดขาของพี่ได้อีเขียวก็แง่งอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ้งตามามันไปแม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลายขาของพวกผู้ชายพี่ก็สวยเพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัดป่วยจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุมขาบอกว่าแต่เป็นใครโอมาทนากะไรแม่มาโอมาทนากะไรแม่มาเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนไหนทันนึกสนุกลุกขึ้นครับนี่ก็คือต้นสมิทขาวที่เราได้ไปนำมานะครับหลังจากนี้เราจะนำต้นสมิทขาวที่เรานำได้มานะครับพาไปปลูกสถานที่ที่เราเตรียมไว้นะครับไป
กันเลย เธอรู้ไหมเธอรู้ไหม อุตส่าห์มาเยี่ยมที่มาจากราชบุรี และอยากจะมาดูนาว่าใหญ่แค่ไหน ครับในเมื่อเราได้ต้นสมิงขาวมาแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการปลูกใช่ไหมเพื่อนๆครับใช่ครับเราไปปลูกกันเลยเย้ ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ทำการปลูกป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ นะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้ช่วยกันทำความดีเพื่ออนุรักษ์พื้นที่ทะเลสาบสงขลานะคะ ขอบคุณค่ะ สิงห์สมิลาพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา